สลัดไข่เบสพิมพ์ชิคเก้นมีฟุตชัดเลยขวาหน่อยขวาหน่อยโอเคขวากับซ้ายแกสลับกันนะโอ้โอเคผิดตัวเองกันตีจับปูด้วยนี่ก็คือ3 โลก็ได้เนี่ยเอาอย่างอื่นเพิ่มไหมคะเลือกแล้วก็แล้วกุ้งอ่ะเอามันกินไม่ได้หรอแล้วปูเองอยากได้ปลาหมึกอยากกินไหมบอกก่อนเช้านี้หรอหรือกลับบ้านเช้านี้ไม่ได้กลับบ้านหรอกทำอะไรไม่ขี้เกียจไปซื้อกล่องซื้อเกล่องเลยด้วยเอาเดี๋ยววางปลาไว้ก่อนเอามาดูหนังร้านเสร็จก่อนปลาเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องมาที่ล้างแบบก็มีท้องเอาไหมกินไหมมันถามเช็คโฮมไม่เช็คโฮมไม่เช็คไม่เนี่ยดิสนั่นเช็คบอกมาเอาซื้อตรงนี้โลละ170แล้วไงบาทก็คือไปกินที่ร้าน750อันนั้นเป็นเลยครับ